ตัวคิดคืออะไรวะสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนรายการอะไรมันไฮขนาดเนี้ยงงมากเลยขอต้อนรับเข้าสู่ศูนย์วิจารณ์ความโฮม EP 2นะคะทุกคนเย้ตอนแรกอ่ะคนดูเยอะมากเพราะคนคิดถึงเราแม้ว่าเราจะมาไตรมาสตอนเขาก็ดูนึกออกป่ะคิดไปเองวันนี้จริงๆแล้วก็คือมีคนมอบโจทย์ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ให้เหมือนเดิมแต่ทีนี้ใครเป็นคนคิดโจทย์นี้ขึ้นมานะใครอ่ะพี่ออฟโจทย์คืออะไรครับคุณออฟรบกวนแจกโจทย์ค่ะคือยังไงก็ตามเราก็ยังแบบทุกคนชอบดูซีรีส์วายใช่ไหมแล้วก็มันก็คือกลุ่มทาร์เก็ตที่เราชอบพูดคุยกับเขาเรื่องซีรีส์วายอยู่แล้วก็เลยแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยมันทุกคนชอบฉากไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราชอบคุยกันหลังบ้านอยู่แล้วก็เลยแบบไหนมาคุยอันนี้กันดีกว่าว่าแต่ละคนมีฉากซีรีส์วายอะไรที่แบบตัวเองประทับใจเพราะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้แค่นั้นเองแล้วมึงก็เลยแบบเอามาเป็นรายการก็เลยแบบเอาก็ได้เอาดิอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้สู่วิจารณ์ฟอร์มโฮมมาในโจทย์ฉากจากซีรีส์วายในดวงใจค่ะเย้เก่งมากโอ้ยเสียงผู้ชมในห้องส่งเยอะมากส่งกันเองเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปทีละคนเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีประสบการณ์ร่วมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะเดี๋ยวไปตามวงล้อเหรอมีวงล้อเหรอวันนี้ไม่มีกงล้อแต่คืออยากให้ทุกคนยกมือขึ้นมาแล้วโอนเนยออกกันพี่โจบอกให้เลือกจากคนแรกนะเว้ยไม่โอนเนยออกไงพร้อมยังโอนเดี๋ยวถ้าเกิดเน็ตช้าทำไงออกพี่โจช้าสุดพี่โจคนแรกค่ะเอาไหนก็เหมือนเดิมดูยังไงวะไหนกูคือคนแรกจริงเหรอไม่มีกฎใช่พี่เพราะพี่ช้าสุดแค่นั้นเองไม่มีเหตุผลโอเคผู้กำกับ LGBT ผู้กำกับ LGBT แห่งยุคเขาจะต้องเลือกซีรีส์วาย1ซีนที่ประทับใจอยากรู้จังเลยครับว่าคุณโจชอบอะไรและคือจริงๆแล้วออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้ดูคือเราดูซีรีส์วายเยอะเว้ยแต่ถามว่าดูจบเรื่องหรือดูทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีแค่ไม่กี่เรื่องที่รู้สึกว่าเราดูจนจบเรื่องที่เราเลือกมาเนี่ยจริงๆแล้วก็ดูจนจบแหละแล้วก็รู้สึกว่าเป็นฉากที่ชอบก็คือฉากสารวัตรเล่นเพลงใกล้ให้ทายฟังในขั้นกูซึ่งฉากนี้เนี่ยเป็นฉากคือเท่าที่จำความได้นะมันเป็นฉากที่เหมือนตอนนั้นทายมันจะไปห้องสารวัตรครั้งแรกหรืออะไรยังไงไม่รู้เพื่อไปอัดวิดีโอใช่ไหมแล้วก็เหมือนจริงๆแล้วสารวัตรมันบอกว่ามันไม่จะไม่เล่นเพลงใกล้นี่ใช่ป่ะแล้วมันก็ตัดสินใจเล่นเพลงเนี้ยคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรารู้สึกว่าไอ้ฉากเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เราหลงเสน่ห์ตัวละครตัวเนี้ยตัวละครสารวัตรรวมทั้งตัวละครนักแสดงเองคือไบร์ทคือพูดตามตรงนะไอ้ฉากเนี้ยมันค่อนข้างฟูลฟิลจริตกระเทยมัธยมอย่างเราคือแบบกูแม่งคืออยากให้ผู้ชายเท่ๆหล่อๆการ์ตูนแบบเนี้ยมาแบบมาเล่นเพลงครับให้ใกล้ให้กูฟังในห้องของเขาแล้วแบบเราชอบการเลือกที่ใช้มุมไอ้นี่ด้วยใช้มุมกล้องถ่ายจริงยาวๆอันนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนกูอยู่ในสถานการณ์นั้นเหมือนกูเป็นทายแล้วแบบเรารู้สึกว่าฉากนี้เป็นการเล่นกันของสองคนที่แบบมันละมุนจังวะมันเห็นแบบมันไม่ได้ทำอะไรมันไม่ได้พูดอะไรเลี่ยนๆกันเลยมันแค่แบบเล่นกีตาร์แล้วก็นั่งร้องเพลงกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเราชอบไบร์ทที่แบบเราหลงเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าโดยทั้งเรื่องนะจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเรื่องกันกูเนี่ยมันไม่ใช่ซีรีส์ที่เพอร์เฟกต์แต่มันมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงรักตัวละครเราหลงรักตัวละครมากกว่าเราหลงรักตัวเรื่องมันแค่นี้แหละแล้วก็เราชอบเพลงของนะครับด้วยประมาณนี้เคยทวีตว่าเมื่อไบรท์จับกีตาร์
ในฐานะตัวละครสารวัตรทุกอย่างก็คือคอมพลีทหมดละ ใช่ เราว่าส่วนหนึ่งมันคือความตอนนั้น คนยังไม่ได้รู้จักใบเท่าที่ควร แล้วมันแบบมันลึกลับไงมันลึกลับพอมันได้เห็นมุมเนี้ยมันก็แบบ อย่างที่บอกว่าจริง ๆ แล้วมันเลยแบบเฮ้ยเราได้รู้จักทั้งตัวสารวัตรทั้งตัวใบมันก็เลยทำให้ชอบขึ้นมาแล้วนึกถึง จริง ๆ เราเป็นคนชอบอะไรอย่างเงี้ยมูดแบบเขาเรียกอะไร มูดมิวสิคัลที่น่ารักซึ่งจริง ๆ แล้วก็เกือบเลือกอีกเรื่องนึงมาจากนิทานพันดาวตอนร้องคาราโอเกะป่ะซึ่งอันนั้นก็จะชอบแบบบรรยากาศความบ้านๆของมัน แต่ว่าไม่อยากหยิบอันนั้นขึ้นมาเพราะไม่อยากกวนพี่ออฟเยอะเกินไป ก็เลยเลือกขั้นกูอันนี้ดีกว่าวันนี้ จะมีคำ ดี ถาม แล้วดีแล้ว ว่า มีคำถามว่าถ้าคุณโจโจ้เป็นน้องทาย คิดว่าสารวัตรของน้องทายที่ชื่อโจโจ้จะเล่นเพลงอะไรให้คุณฟังครับ แทบขาดใจของโลโซ อยากให้เธออยู่เคียงข้างฉัน อย่างนี้ทุกคืนวันแล้วคือกูมีจินตนาการเพลงเนี้ยแต่กูเอาฉากเนี้ยเอาไปใส่ในเฟรนด์โซน 2ด้วยให้ลีเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบร้องเพลงนี้ให้อิโบโยฟังตอนหลังจากได้กัน เต็มจินตนาการตัวเอง แล้วถ้าซีนนี้สารวัตรไทยนี้ตกไปอยู่ในเล่นกีตาร์ที่ห้องตกไปอยู่ในมือของ ผู้กำกับเฟรนด์โซนอย่างโจโจ้สถานการณ์นั้นจะจบลงที่ตรงไหนครับ ก็แน่นอนนะ หลังจากกีตาร์ก็ต้องสู่ จริงๆแล้วไอฉากเนี้ยหลังจากที่มันพอมันเล่นกีตาร์เสร็จแล้วมันลงมาส่งข้างล่างกันอีกมันก็น่ารักมากด้วยเลยมันถามแบบสารวัตรมันก็ถามแบบซื่อๆว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าสมมติว่ากูจีบมึงจริงๆเนี่ยกูมาส่งมึงแบบเนี้ยกูควรต้องพูดว่าอะไรเงี้ยนี่ก็แบบทายก็เล่นโง่ก็แบบว่าฝันดีมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีนี่ก็อยากจะแบบฝันดีกำลังจะอะไรอย่างเงี้ยมันทำแบบตอนนั้นมันก็เขินมาดูแล้วมันเขินอีกซีนหนึ่งอันนั้นอีกซีนหนึ่งแต่ก็เป็นซีนที่น่ารักตอนที่แบบที่ต้องเดินลงมาส่งแล้วก็แบบว่าฝันดีแล้วก็แอบพูดแล้วก็มาเฉลยที่หลังว่าวันนั้นมันพูดอะไรอย่างนี้เน่ารักมื่อกี้พี่โนตจะพูดอะไรครับพี่โนตจะบอกอะไรไม่จะบอกโจว่าจริงๆแล้วเพลงแทบขาดใจมันอยู่ในอะไรรู้ป่ะไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าจักรยานสีแดงหมอเธอพูดกับฉันว่าฉันไม่ทันเนี่ยนะฉันเต้นฉันก็นึกว่าเธอเด็กฉันดูจักรยานสีแดงอยู่ 3-4 รอบถ้าดูจักรยานสีแดงก็ต้องจำได้ว่ามีการตัดผมในห้องน้ำแล้วก็จะปล่อยผีแล้วเว้ยปล่อยผีละพี่โจจะส่งต่อไปที่โจทย์ให้ใครคะขอส่งให้กับคุณหนุ่มจักรพันธ์หนุ่มมารุตจะเล่นก็จำชื่อเขาไม่ได้เราเนี่ยกูว่าแล้วเหนื่อยจริงพูดถึงขั้นกูก็เป็นอันหนึ่งที่ซีรีส์วายที่ทำให้เรากลับมาดูวายใหม่ในช่วงที่ผ่านมาในรอบหลายปีผ่านมาเพิ่งกลับมาดูก็เพราะว่าไบรท์วินนี่แหละแล้วก็จริงๆก็จะเลือกเหมือนกันจากเรื่องนี้แต่เราจะเลือกฉากที่มันสารวัตรเมาแล้วก็อย่างนี้กูต้องอกหักใช่ป่ะแล้วก็ลงท้ายด้วยการจูบอะไรอย่างเงี้ยชอบอันนั้นมันมีเลเยอร์ความดราม่าแล้วก็แบบมีความเล่นยากอยู่อะไรเงี้ยเรื่องที่เราเลือกฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักเบาๆจากพฤติการที่ตายอันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆของศูนย์วิจารณ์ด้วยที่มาแนะนำเนาะเพราะว่าตามดูเพราะว่าแฟนๆมาคอมเมนต์ในรายการเราเนี่ยแหละถึงไปตามดูพฤติการที่ตายจริงๆแล้วก็ชอบมากชอบในความเป็นซีรีส์วายดักของมันเนาะเรื่องราวของมันก็คือเป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนมีพระเอกเนี่ยเป็นคุณหมอนิติเวชหมอบันในมือกลับไปเป็นหมอที่บ้านเกิดแล้วก็มีพระเอกคนนึงเป็นคุณครูซึ่งก็สุดท้ายก็ต้องมาช่วยกันสืบสวนว่าคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยใครเป็นคนฆ่ากันแน่แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนาะซึ่งฉากเล็กเนี้ยก็คือเป็นฉากที่
เขาอะอ่อยใส่กันเบาๆคือกินเหล้ากันแล้วก็เมาแล้วก็ครูแทนก็มาหาแล้วก็บอกว่ามาปลุกว่าคุณไปนอนได้แล้วนะเมาแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วครูแทนบอกว่าผมไม่ได้เมาอะไรอย่างงี้บอกเนี่ยคุณเมาเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยบอกเป็นยังไงบอกขี้อ่อยคือมันย้อนถึงฉากแรกที่เขาเจอกันว่าเขาอะไปเจอกันในผับเมาแล้วก็อยู่ๆอะคุณหมอก็ไปจูบคนผู้ชายที่เจอก็คือครูแทนแล้วก็วนกลับมาฉากนี้แล้วก็นางก็ลงมาเดียวว่าผมรู้ว่าผมไม่ได้อ่อยถ้าอย่างนี้แล้วเขาก็จูบเบาๆ1ทีซึ่งมันเป็นฉากเล็กๆสั้นๆที่กุ๊กกิ๊กที่เหลือคือฆ่ากันตายหมดเลยก็เป็นฉากที่เหลือคือไล่ล่าฆ่ากันตายสืบสวนว่าใครเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้แต่อีฉากเนี้ยน่ารักแล้วก็มีเลิฟซีนดุเดือดอีกนะคือต้องยอมรับว่าแม็กตุนเขาเป็นคู่ที่เลิฟซีนกันเดือดดุแล้วก็ดูแล้วก็แบบน้ำตารื้นแต่ว่าฉากเนี้ยมันเบามากแล้วมันก็ดีมากมันมีความเลเยอร์ของความซับซ้อนในการเล่นอยู่เบาๆว่าเมาไม่เมาอ่อยไม่อ่อยแล้วก็มีความรู้สึกดีใจมีความรู้สึกผิดหวังอยู่อะไรเงี้ยเกิดขึ้นแบบในเวลาไม่กี่นาทีเองอะไรเงี้ยก็กำกับดีในการแสดงที่เห็นจ้ะก็ขอบคุณแฟนๆอีกครั้งนะคะที่แนะนำมีคนบอกว่าพฤติกรรมที่ตายเหมือนอะไรนะไอ้ที่แนะนำเรื่องนี้เราแล้วเนี่ยอะไรจันนะหลงกินจันครับ ลงกลิ่นจันเขาบอกว่ามีสกายคล้ายๆ หลงกลิ่นจัน ไปตามมาดู จริงๆเราชอบการแสดงของตุลมากเราว่าเรื่องเนี้ยตุลจริงๆเป็นตัวนำมากกว่าแม็กด้วยซ้ำนะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เขาแบบเขาเอาอยู่จริงๆเลยพอโจ้พูดมาอีกเรื่องนึงที่เราชอบคือเรื่องนี้ตัวละครพูดกันคุณผมทั้งเรื่องเลยพระเอกพระเอก2คนคุยเรียกแทนกันว่าคุณผมทั้งเรื่องแต่ไม่อึดอัดแค่หลายเรื่องเวลาแบบแม้กระทั่งผู้ชายผู้หญิงพูดเรายังรู้สึกว่าแบบมันไม่จริงตัวละครไม่จริงแต่อันเนี้ยพอเป็นคุณผมเราเชื่อเพราะความเป็นหมอของตัวละครเนี่ยมันแล้วตุลก็เล่นเป็นคาแรคเตอร์หมอที่แบบไม่ใช่หมอเป็นหมอที่กินเหล้าเมาอยู่เป็นหมอที่เต้นเป็นหมอที่เล่นมุกตลกได้อะไรเงี้ยซึ่งมันมีความเป็นมนุษย์ดีเราชอบใช่จ้าชอบ ดี ชอบตุลรักตุลใช่รักตุลมากใช่ฉันเคยแอบบอกไปทางเตตะวันว่าแบบอยากร่วมงานด้วยนะครับแล้วแบบอีเตก็ส่งวิดีโออัดตอนตุลพูดว่ามาร่วมงานพี่โจ้นะครับแล้วเราแบบตื่นเต้นอีกเถอะ ก็แค่นี้ก็ต้องการแค่นี้แหละเป็นความสุขใจของกันเขาน่ารักมากจริงเพราะล่าสุดที่เดอะสแตนดาร์ดป๊อปเพิ่งสัมภาษณ์เข้าไปแล้วหนูก็แบบนั่งอยู่แบ็คสเตจแล้วก็แบบเฮ้ยแบบ1ฉลาด2เก่ง3คือแบบ mindset ดีมากแบบคือแบบ citizen people ที่แท้จริง world citizen แบบความคิดแบบร่วมสมัยละเลิศค่ะโอเคอยากไปดูได้ที่ไหนนะคะเรื่องนี้VTV โอเคพี่หนุ่มส่งต่อใครคะส่งต่อไปข้างล่างค่ะพี่โน้ตค่ะพี่โน้ตโอเคซีรีส์เรื่องที่เราเลือกมาเป็นเรื่องที่เราแบบเป็นโปรดิวซ์ครั้งแรกแล้วเราก็ชอบมาก AOK ซีซั่น 2เป็นฉากที่สตางค์กับพี่ปูนเดินซื้อของคือแบบเป็นการเจอกันมันเป็น EP 5นะมันเป็น EP เดียวที่เหมือนกับเขากลับไปบ้านต่างจังหวัดแล้วก็สตางค์กับพี่ปูนเดินกันไปซื้อไพ่ในตลาดแล้วก็เดินคุยกันไปเรื่อยๆแบบสัพเพเหระจนไปถึงแบบช่วยกันเก็บเขาเรียกอะไรช่วยกันเก็บจานชามที่งานศพแล้วคุยกันคือแบบความที่เป็นเจนนี่ด้วยมั้งแล้วก็ความที่เป็นแบบตั้มอย่างเงี้ยเขาเล่นธรรมชาติมากแล้วรู้สึกแบบว่าแบบน่ารักดูแล้วเป็นแบบเหมือนแบบ before sunset before sunrise เวอร์ชันแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบมากเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นซีนที่แบบคุยกันแบบมันไม่ได้จีบกันหรืออะไรก็ตามแต่มันเหมือนทำความรู้จักกันผ่านแบบบทสนทนาอะไรเงี้ยแบบเจนนี่มันก็เล่นแบบดีมากตั้มก็เล่นดีมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบชอบฉากนี้มากแล้วก็มีเสริมนิดนึงว่าแบบถ้าน้องยอดดูอยู่พี่ยังอยากได้เสื้อพี่คืนนะจ๊ะอันนี้จะไม่คืนเสื้อพี่เลยพี่ตั้มดีตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เนาะใช่ดีมากพี่ตั้มดีมากเห็นว่าพี่ตั้มต้องลองไปตาม Instagram พี่ตั้มดูใช่ขอ IG หน่อย
เชฟสักอย่าง สะกดออกเสียงสะกดออกเสียง ให้พี่โจกับพี่ออฟเล่าซีนนี้หน่อยก็จริงๆมันก็น่าจดจำนะเหมือนว่าจำซีนนี้ได้อ่ะ นี่เลยคิดว่าสิ่งที่อาจจะขอพูดในมุมแบบตอนนั้นที่ทำซีนนี้ อาจจะความน่ารักมันเกิดจากการไม่มีฟอร์มทางการแสดงของตั้มด้วยแหละเพราะว่าพี่ตั้มเขาก็เป็นพนักงานบริษัทตอนนี้น่าจะเนสเล่ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าทำอะไรอยู่ก็เขาก็มาแคสเนาะโจใช่ป่ะเขามาพอเราเปิดรับสมัครแคสเขาก็มาแคสแล้วเขาก็ได้บทนี้ไปมันก็เลยเหมือนคนที่เดินคุยกันจริงๆอย่างที่โนตบอกมันก็เลยได้บรรยากาศความแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจนนี่เองเราก็ไม่เคยเห็นเจนนี่ในแบบสบายๆแบบนั้นที่ไม่ต้องมาแบบเล่นเป็นกระเทยในเที่ยวไทยเล่นเป็นกระเทยว่ะไม่ได้เล่นที่ต้องมาใช้บทบาทพิธีกรในแบบทำตลกใส่ทุกงานอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบคงไพแต่เป็นฉากที่น่ารักจริงๆตอนนั้นใช่จริงที่พูดถึงไอ้เนี่ยเลดี้กาก้าหรือสยามราชมังคลาแล้วว่าน่ารักเราจะไม่ได้ว่ามันมีในบทหรือเปล่าด้วยซ้ำหรือมันพูดกันเองอ่ะใช่จริงๆแล้วเบื้องหลังของฉากนี้คือจริงๆไม่ใช่ฉากเก็บจานในวัดแต่เพราะว่าจริงๆแล้ว2ตัวละครตัวเนี้ยต้องไปให้อาหารปลาตรงสะพานสักอย่างเนี่ยไปคุยกันที่สะพานแต่ถ่ายไม่ทันเลยต้องหาวิธีการว่าไอ้เชี่ยจะต้องทำยังไงให้2ตัวนี้มันคุยกันได้อะแล้วมันคือใน EP นั้นถ้าใครเคยดู KOK 2 EP 5มันคือ EP หนัก EP ดราม่าของเรื่องแต่มันมีไอ้คู่นี้คู่เดียวที่มันมาแบบไลท์ฮาร์ดทำให้อบอุ่นใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วสองอันนี้มันก็ดีลิเวอร์คือทำให้ความโรแมนติกของมันแบบเบาๆไม่ได้ขำจนเกินไปแล้วก็มันแบบธรรมชาติมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นก็ครั้งแรกที่คนเห็นเจนนี่ในบทในการแสดงจริงๆที่ไม่ต้องพยายามตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบออกมาแล้วมันก็แบบน่ารักยิ้มดีอะไรอย่างนี้แต่พอพูดถึงKOKเนี่ยพี่อันนี้เรารวมนะเป็นซีรีส์วายใช่ไหมวายป่ะนี่ไงพี่เห็นไหมว่าคนก็ยังแบบเขียนกันว่าแบบซีรีส์วายซีรีส์เกย์หรืออะไรก็ตามมันแล้วแต่คนจะ define จริงอ่ะนึกออกปะมันมาเถียงกันไม่จบไม่สิ้นอ่ะไม่วายเหรอไม่พี่ถูกต้องแล้วความเข้าใจของเราถูกต้องแล้วไงมันคือนิยามเทอมของซีรีส์วายตอนนี้จริงๆแล้วสำหรับเราอ่ะคำว่าวายอ่ะมันคือเทอมทางการตลาดแต่จริงๆแล้วทุกซีรีส์ที่มีตัวละครชายอ่ะมันก็คือซีรีส์เกย์สำหรับเรานะถ้าจะคุยประเด็นเน็ตแล้วว่ามันจะมีเรื่องละเอียดอ่อนที่คุยได้เยอะมากมันอยู่ที่ว่าเราคุยกันด้วยกรอบไหนว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าเลยมันไม่ใช่ส่วนพิจารณ์ของเราหรอกเราคุยเมาคนดีกว่าโอเคต่อให้พี่ออฟเลยจ้าคุณออฟค่ะจริงๆมีหลายเรื่องที่อยากเลือกแต่ว่าเลือกเลือกฉากทำไมมึงชอบแกล้งกูจังจากOur Sky ตอนอินซันครับไม่รู้ว่าได้ดูอินซันกันหรือเปล่าเนาะจริงๆเรื่องจริงๆอีฉากเนี้ยมันก็โปรเจกต์ Our Sky มันเป็นโปรเจกต์ที่ต่อจากเรื่อง Age of 17ที่มันมีตัวละครอินซันที่เป็นน้องปื้มคิมอนน่ะที่มันอยู่ในคู่ไปอยู่ในเรื่องตัว Age of 17เนาะแล้ว Our Sky มันคือภาคแยกที่มันเอามาทำต่ออะไรเงี้ยมันก็เป็นซีนที่ตัวละครไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแล้วก็ไปนั่งคุยกันตรงจุดชมวิวสวยงามนี่แหละแล้วก็ไอตัวอินมันก็ถามว่าแบบไอซันมันก็ถามว่าทำไมมึงถึงชอบแกล้งกูจังอะไรเงี้ยอินมันก็แค่ตอบว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นทำไมมึงชอบแกล้งกูจังไม่รู้ดิมึงน่ารักมั้งกูก็เลยแกล้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจริงๆก็แค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ทำไมเลือกฉากนี้เพราะว่าจริงๆเรื่อง Our Sky มันก็อาจจะแบบเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องแรกๆที่เราได้เข้ามาทำตรงนี้ด้วยมั้งแล้วก็อินซันน่ะคนจะแบบไหนเลิฟซีนอะไรเงี้ยช่วงนั้นน่ะบ้าเป็นช่วงทำงานเนี่ยคิดว่า
เราจะทำซีรีส์วายยังไงให้ไม่มีฉากเลิฟซีนเลยแต่ทำให้คนอินแล้วรู้สึกเท่ากับการมีฉากเลิฟซีนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าดูอินซันทั้งหมดตั้งแต่ในAge of Seventeen หรือภาคต่อจะเห็นว่าตัวละคร2ตัวนี้ไม่มีแม้กระทั่งหอมแก้มกัน ไม่มีเลยศูนย์อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ได้นี่ตอนนั้นเพราะว่าคนก็ดูด้วยฟิลเตอร์ซีรีส์วายแล้วก็การไม่มีฉากเลิฟซีนแต่คนมันก็ยังรักเรื่องนี้ยังรักตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็รู้สึกเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็บางคนอาจจะรู้แล้วมั้งว่าอินซันก็คือเขียนมาจาก เรื่องราวชีวิตจริงของที่เคยเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอินก็มีตัวตนจริงๆนะจ๊ะซันก็มีตัวตนจริงๆนะจ๊ะแค่นี้แหละก็มีอีกก็ดิสนีย์พัทก็เอามาทำไงไม่ได้ดูอ่ะ อะไรนะอินไม่ใช่อินจันไม่ใช่แฝดสยาม มุกนี้ได้ นั่นแหละ มุกนี้ได้มุกนี้ได้ ได้ปะ ถามคุณโจ้เคยคิดอยากจะทำซีรีส์ตัวเองโดยที่ไม่มีฉากเลิฟซีนบ้างไหมคะ มีไอเดียอยู่ไม่ก็คือตอนนั้นอ่ะตอนที่พี่เอาบอกไอเดียเรื่องว่าไม่อยากซึมเราเข้าใจนะเพราะตอนนั้นมันมีกระแสแบบซีรีส์วายต่างๆที่มันออกมามันแบบฉากเลิฟซีนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงคือเราบอกแล้วว่าเราไม่มีปัญหากับฉากเลิฟซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยเรากับพี่ออฟเคยคุยกันว่าแต่ว่าฉากเลิฟซีนมันต้องเสิร์ฟเรื่องราวมันต้องแบบคือทางพี่ออฟก็ณตอนนั้นมันก็มาพร้อมด้วยเวลาเราทำงานอะไรสักอย่างมันก็จะมาด้วยชุดอะไรบางอย่างที่ชาเลนจ์ตัวเองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะวันนั้นเราก็เข้าใจแล้วเราก็อยากทำแบบนั้นแต่นะวันนี้ถามว่าเราปฏิเสธเลิฟซีนไหมก็โนในดาร์กบูคิสหรือว่าในเชงเม้งมันเชงเม้งในอะไรก็มันก็มีฉากจูบมีอะไรอย่างเงี้ยแต่นะวันนั้นมันก็เป็นเหมือนกับการทดลองของเราอย่างนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มันหลายๆคนนั้นอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครดูอยู่ก็ยังอยากฝากลองกลับไปดูมันได้นะมันมีตัดภาคตัดเฉพาะส่วนคู่อินซันแยกมาใน YouTube อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองมาดูพาร์ทOur Sky ต่อจะได้รู้ว่าทำไมเราเลือกฉากนี้มาจ้ะดูน้องปื้มน่ารักจริงใช่นั่นแหละยังดูได้ที่ไหนคะไลน์ทีวีป่ะใช่ไลน์ YouTube ก็มีแล้วไลน์ทีวีแล้วก็ถ้าดูแบบสตอรี่มาก่อนดูใน YouTube มาก่อนแล้วก็ใน Our Sky ก็จะมาต่อในไลน์ทีวีอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละขอบคุณค่ะนั่นคืออินจันของคุณออฟนะครับอินซันไม่ใช่หรอไม่แล้วคือมีคนตามไปดูแล้วก็แบบตู้เขาไม่เห็นติดกันเลย อันนี้ได้หนูอันนี้ได้คนต่อไปที่คุณออฟจะส่งให้ค่ะเราอยากรู้ว่าพี่เฟรมชอบเรื่องอะไรฉากไหนและนี่คือคุณพีพิสิทธิ์เฟรมค่ะคือตอนเนี้ยเดี๋ยวนะกูขอพูดก่อนว่าแถวบ้านกูอ่ะจะมีทั้งเสียงมอไซค์เสียงคนตะโกนโบกเวกมีเสียงรถหวออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าเน็ตกูก็ไม่ค่อยดีว่าเน็ตกูก็ไม่ค่อยดีด้วยเรียวดีถ้าเกิดถ้าเกิดค้างตอนไหนก็ให้สัญญาณนะโอเครู้สึกเกรงใจทุกคนยังไหลอยู่งั้นพูดมาเลยได้อยู่ใช่ไหมมีความแบบกังวลว่ามันจะเป็นเหมือนคราวที่แล้วที่เน็ตดีที่สุดของเราก็คือเลือกเรื่องจริงๆอาจจะเลือกเรื่องซ้ำกับหลายๆคนเลยเว้ยแต่ว่าพวกมันเลือกก่อนเนี่ยกูก็เลยต้องมาเลือกทีหลังแต่ว่าเรื่องนี้ก็โอเคเพราะว่าเป็นเรื่องที่กูชอบดูมากมันมี2ซีซั่นเว้ยเรียกว่าซีซั่นได้ไหมวะมันคือเรื่องบังเอิญรักรู้จักบังเอิญรักกันใช่จากน้องเพิร์ทเซนมีนแปนอะไรเงี้ยซึ่งฉากที่เราจะเลือกมาก็คือฉากในบังเอิญรัก2ก็คือเป็นฉากในตอนกลางซีซั่นแล้วแหละนี่ในเรื่องเขาชื่อกับแคนใช่ป่ะซึ่ง2คนนี้เป็นคนที่จะพูดไปก็น้ำเน่าเพราะว่าเป็นแบบต่างสถานะคืออย่างมีนที่เล่นเป็นตินก็คือจะเป็นเด็กบ้านรวยฮะส่วนแคนที่
ส่วนแปนนี่ว่าแปนที่เล่นเป็นแคนเนี่ย ก็จะเป็นแบบเด็กแบบกะโหลกกะลาแบบโกโก้งงๆอะไรเงี้ยมึนๆเป็นนักบอลเป็นเด็กนักบอลซึ่งถ้าเกิดคนที่ดูซีซั่นแรกอ่ะคือคู่นี้จะเป็นคู่รองเว้ยในซีซั่นแรกก็คือเพราะว่าในซีซั่นแรกอ่ะคู่หลักมันจะเป็นเพิร์ทใช่ป่ะเพิร์ทกับเซนต์นั่นแหละแต่ว่าพอมาซีซั่น2ปุ๊บเงี้ยคู่หลักก็คือคู่นี้เว้ยแต่ว่าความแปลกประหลาดของมันก็คือว่ามันไม่ได้เล่าเรื่องต่อเว้ยมันเล่าเรื่องเหมือนกับไปรีอินเวนต์ใหม่อ่ะไปเล่าใหม่ความสัมพันธ์ของ2คนเนี้ยเล่าใหม่ตั้งแต่แรกซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลงวิธีคิดของเขาคืออะไรแต่ว่ามันก็แปลกดีเหมือนกันแล้วก็น่าสนใจคือในซีซั่นแรกอ่ะตัว2ตัวเนี้ยเขาไม่ได้กูสปอยมั้ยเนี่ยกูจะสปอยมั้ยเล่าไปเถอะคือในซีซั่นแรกอ่ะเขาจะปฏิเสธกันเว้ยคือตัวแคนน่ะจะปฏิเสธตินก็คือไม่ได้สมหวังแต่ว่าพอมาซีซั่นเนี้ยปุ๊บอะเขาเป็นคู่หลักใช่ป่ะเขาก็เลยเริ่มเล่าใหม่แล้วก็พอถึงกลางเรื่องปุ๊บอะมันกลับไปสู่จุดของตอนจบของซีซั่น1อะก็คือการที่ตัวละครของตินน่ะมาถามแฟนว่าเป็นแฟนกันไหมซึ่งถ้าเป็นซีซั่น1มันจะปฏิเสธถูกป่ะตัวแคนจะปฏิเสธแต่ว่าซีซั่นเนี้ยมันก็จะแบบโอเคมันจะเหมือนไม่เหมือนกับซีซั่น1อ่ะมันจะบิดไปอีกแบบนึงเพราะว่าซีซั่นดูเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาไม่ตอบตกลงกันทำไมจบแบบนี้อะไรเงี้ยซีซั่นนี้มันเหมือนเป็นการที่แบบลองเล่าอีกแบบนึงแล้วก็ฉากที่เลือกมามันก็คือฉากในล็อกเกอร์หลังจากที่ตัวละครแคนน่ะไปแข่งบอลแล้วแพ้เว้ยซึ่งในช่วงระหว่างเวลานั้นน่ะ2คนเนี้ยเขาห่างเหินกันก็คือปฏิเสธกันไปแล้วแหละรอบนึงเหมือนตอนจบในซีซั่น1เลยแล้วเขาก็กลับมาเจอกันเพราะว่าตัวละครตินน่ะมาปลอบแคนที่แพ้บอลแล้วก็เหมือนกลับมาหาแล้วเขาก็คุยกันว่าคือตัวละครแคนก็บอกว่าอย่าไปไหนอีกนะตัวละครตินก็แบบกอดแล้วก็ไปที่ล็อกเกอร์แล้วก็เหมือนนั่งคุยเรื่องว่าที่ผ่านมาว่าแบบทำไมคิดอะไรอยู่ตอนนั้นถึงแบบปฏิเสธหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงเนี่ยแล้วสุดท้ายตัวละครแคนน่ะซึ่งเป็นคนที่แบบเหมือนยังไงวะปฏิเสธตัวเองมาตลอดว่าชอบตินน่ะเพราะว่ามันกลัวเรื่องความรักเว้ยมันกลัวความรักว่าแบบกลัวถ้ารักแล้วตัวละครตินจะแบบไม่มีความสุขแล้วมันก็ไม่มีความสุขถ้าเกิดทะเลาะกันหรือว่าเลิกกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายการกลับมาครั้งนี้มันเหมือนกับว่าลองดูสักตั้งวะไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกแล้วก็เลยตัวละครแคนที่เป็นเด็กนักบอลกะโหลกกะลาเนี่ยก็เลยกล้าพูดสารภาพขึ้นมาว่ามันก็ชอบตินเหมือนกันที่เป็นคุณชายแบบไฮโซของมันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันไม่คู่ควรกับตินเว้ยแต่ตินน่ะคือชอบแคนอยู่แล้วคือมันเหมือนกับเป็นฉากปลดล็อกของตัวละคร2ตัวนี้ที่มีมาตั้งแต่ซีซั่น1ถูกป่ะแล้วมันก็เหมือนกับเป็นฉากปลดล็อกของคนดูที่ดูซีซั่น1แล้วคาใจอ่ะมันคือการแบบมันคือการกลับมาสะสางคู่นี้ที่เคมีดีมากๆแล้วอยู่แล้วตั้งแต่ซีซั่น1อ่ะเพราะว่าอย่างตินที่เล่นเป็นตินมันก็จะเล่นเป็นตัวละครแบบหยิ่งเยอะๆอย่างนี้ใช่ป่ะก็จะแบบเป็นเหมือนหนุ่มเกาหลีพระเอกเกาหลีอ่ะมีมาดคุณหนูคุณชายอะไรเงี้ยส่วนแปนมันก็น่ารักมากก็เล่นเป็นตัวละครแบบพูดอะไรก็พูดออกมาหมดเลยอะไรเงี้ยก็ซื่อๆตรงๆซึ่งมันเป็นตัวละครที่มันคอนทราสต์กันมากไงแต่ว่า2คนเนี้ยเคมีมันได้แล้วมันเล่นกันแบบดีมากอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าในซีซั่น1อ่ะที่เป็นตัวรองอ่ะเป็นคู่รองเราก็รู้สึกว่า2คนนี้มันมีเสน่ห์มากๆเลยเว้ยแล้วถ้าเกิดแบบแล้วคือพอมาดูซีซั่น2อ่ะพอมันเป็นตัวหลักอ่ะเสน่ห์มันยิ่งออกแล้วมันรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเรื่องบางช่วงมันจะมีช่วงที่มันแบบแปลกๆสำหรับเราอะนะแต่เรารู้สึกว่าตัวคนนักแสดงกับตัวละครที่น้องๆสร้างขึ้นมามันแครี่เรื่องโคตรดีเลยพาเราไปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยซึ่งเราสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็แมจิกพอสมควรสำหรับนี้อ่ะก็เลยเลือกคู่นี้แล้วก็ฉากนี้มานะจ๊ะป้ายยาไหมป้ายยา
ฉันรักน้องมีน แฟนก็น่ารักนะน้องแฟนก็ เลิ น่าก รัก อีก นะ แล้วอ่ะ เป็นเรื่องที่แฟนนั่งดูอยู่แล้วก็ฉันก็นั่งดูผ่านๆแต่ว่าพอพี่เฟรมเล่าว่าเราแบบอ๋อเป็น sliding door เกมอยู่แพทโทว่ะแบบว่าเปลี่ยนทางเรื่องแล้วเรื่องเปลี่ยนอะไรเงี้ยอยากกลับไปดูเหมือนกัน ป้ายยาไหมพี่เฟรมเรื่องนี้ป้ายยาไหม อะไรนะ ป้ายยาไหมเรื่องนี้ ก็ลองไปดูนะคือมันเราคิดว่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้าสมมุติตั้งใจจะไปดูเคมีของนักแสดงหรือว่า acting ที่มันแมจิกอ่ะก็ดูเรื่องนี้ได้นะเพราะว่าตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น2แล้วว่าน้อง2คนเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆเว้ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาทุ่มเทกับการเป็นตัวละคร2ตัวนี้มากๆอะไรเงี้ยมันเห็นได้เลยอ่ะมันเห็นได้เลยว่าเขาทำกันบ้านเขาพัฒนาตัวละครด้วยตัวเขาอะไรเงี้ย พี่เฟรมเล่ามาแล้วเหมือนอะไรรู้ป่ะคิดถึงไอ้เนี่ยสุภาพบุรุษลูกผู้ชายถ้าหากเธอคิดว่าฉันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เต้นตะวันเหรอเต้นตะวัน ผมเหนือมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อแต่สิ่งที่น่ารักคือพอ2ตัวละครเนี้ยมันเข้าสู่พาร์ทหลังที่เป็นแฟนกันแล้วอ่ะมันดีมากเลยเว้ยพี่คือแบบมันจะมีลูกเล่นลูกอ้อนอะไรของมันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะซึ่งแบบเราไม่ค่อยได้เห็นจากคู่วายคู่อื่นๆเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวสปอยอีกนิดนึงคือ2คนเนี้ยเขาจะเรียกกันว่าป๋ากับอีหนูเว้ยเพราะว่าตินมันจะเป็นตัวละครรวยใช่ป่ะแบบรวยๆแบบทำท่าแบบส่วนไอ้ตัวละครแคนมันก็เลยเหมือนแบบว่าอุ๊ยมึงนี่เหมือนป๋าเลยเนอะงั้นกูก็เป็นอีหนูเว้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็เรียกป๋ากับอีหนูกันครึ่งเรื่องหลังอ่ะน่ารักดีนึกออก ไปดูกัน คือตีนแคนจากเฟรมนะคะเมื่อกี้พอที่ว่าอีหนุ่มอ่ะพี่หนุ่มก็คือยิ้มหวานเลยนะฉันเห็น ป๋าค่ะ พี่เฟรมจะส่งต่ออะไรเงี้ยต่อไป เหลือใครบ้างนะ เหลือหนูเหลือพี่แจ็คเหลือปะพิษ เอ้ยพี่แจ็คดีกว่าข้างๆพี่แจ็คค่ะ เข้าฝันของเรา ครับครับ ยังอยู่เหรอยังไม่เป็นไหน ไม่จริงๆไม่จริงๆจะบอกว่าก็จริงๆอ่ะเป็นคนที่ดูซีรีส์วายไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเคยพยายามจะดูหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆปัญหาของเราคือแบบเราสำหรับเรานะเราว่าน่าจะเป็นเอาเลยช่วงสมัยแรกๆอะไรเงี้ยน่าจะเป็นปัญหาเรื่อง acting อะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนชอบดูละครแล้วดู acting เป็นหลักอะไรเงี้ยจนวันนึงเพื่อนสนิทเราเนี่ยก็ได้เป็นคนพุ่มกับเต็มตัวเรื่องแรกเขามาเชงเม้งข้างๆหลุมผมครับนะแล้วเพื่อนก็แบบเราก็รู้ว่าเนี่ยคืองานเพื่อนแล้วเพื่อนก็เหมือนแบบอันนี้งานเพื่อนนะเราก็มีหน้าที่ซัพพอร์ตเพื่อนทุกอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอก็เลยได้เริ่มดูพอเริ่มดูเรื่องนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่เห็นเลยคือเราก็พยายามนึกว่าเรื่องนี้อะไรที่เราจำได้หรือฉากประทับใจจากโจทย์อะไรเงี้ยสิ่งสำหรับเราเลยก็คือเราจำได้ว่าเหมือนเราดูทุกตอนแล้วเราต้องโทรไปคุยกับผู้กำกับเนี่ยเขาทุกอาทิตย์เลยว่าแบบเหมือนคอมเมนต์ให้เขาฟังอะไรเงี้ยต่างๆนานาแต่เรื่องเนี้ยสิ่งที่เราจำได้อย่างแรกเลยก็คือว่าแบบที่เราเลือกฉากนี้มาคือเป็นฉากที่พี่เมธเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาว่าจากว่าเขาเป็นวิญญาณแล้วนะแล้วเขาก็พาเราเหมือนเดินไปดูรอบๆโลเคชั่นของสุสานที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถ้าก็เป็นแบบเหมือนถ้าจะเป็นลองเทคอ่ะที่เพื่อนที่เราเห็นว่าพุ่มกับเขาตั้งใจที่แบบจะลากไปแล้วเราชอบอะไรที่มันเป็นลองเทคอยู่แล้วเพราะว่ามันเหมือนต้องซ้อมอย่างดีทั้งกล้องด้วยทั้งนักแสดงด้วยทั้งคิวทุกอย่างมันต้องเป๊ะไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกประทับใจวันนั้นแบบที่ได้ดูแล้วก็เลยยังมาพูดกับเพื่อนเราว่าแบบเฮ้ยเห็นความตั้งใจของมันนะแล้วก็เห็นแม้กระทั่งว่าแบบการคือเพียงแค่ดูตอนแรกอะเห็นทุกอย่างที่เพื่อนเราตั้งใจแม้กระทั่งเรื่องจำได้ว่าเคยถกกันถึงแม้กระทั่งเรื่องสีของฟรอนต์ของชาวบ้านเชียงเม้งสีเหลืองเสื้อตัวละครเมธที่ใส่เหลืองนี้ตั้งใจให้มันคือเห็นทุกอย่างพอเราเห็นทุกอย่างอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเลยว่าจริงๆเราไม่ได้ไม่ชอบซีรีส์วายแต่เราอยากเจอซีรีส์วายที่มันตอบโจทย์เราที่มันต้องดีทั้งเรื่อง acting ทั้งเรื่องการให้เราตีความได้ดูทั้งเรื่องบทต่างๆนานามันเลยทำให้เรารู้สึกว่า
อ๋อมันมีคนทำดีได้นี่หว่าแล้วพอได้ดูปุ๊บเราก็ไม่ได้รู้สึกเอ๊ะแบบคือดูแล้วต้องไม่ไหวเลยคือมันไม่มีเราก็เลยเป็นแฟนคลับของผู้กำกับคนนี้ มาตลอดเลยจริง จ้า ไม่ใช่ ซื้อโฆษณาปะคะอัน เล เนี้ ย ย อ่ะ ซื้อโฆษ พี่ ณา แจ๊ค ปะคะ ๆค่ะ พี่แจ๊คมึงอะชอบตัวละครที่ตายไปแล้ว จากทอฝั่งหนึ่งพี่เมธมึงคือชอบคนตายจริงๆแล้วว่า ว่า ดีอันนี้ดีมาก กูจ่ายตังค์ให้แจ็คทำรีแอคให้500 บาทสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่างั้น แต่จริงๆเราก็มันเลยทำให้เราแบบแล้วเชงเม้งมันก็จริงๆมันมีหลายซีนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยจำได้แต่เพียงแต่ว่าจำได้แม้กระทั่งที่มันเอาตัวละครพี่เมฆกับพี่ทันนั่งหันหลังยิงจากข้างหลังอะไรที่แบบที่เป็นวิวทะเลใช่ไหมอะไรเงี้ยคือจำได้ว่าตอนนั้นน่ะเหมือนดูทุกตอนแล้วต้องโทรไปคุยกับเพื่อนทุกตอนก็มีตินะจำได้ว่ามีติด้วยไม่ใช่ว่าชมทุกอย่างก็มีเรื่องติด้วยแต่เพียงแต่ว่าเวลาเราเห็นรายละเอียดอะไรแบบนี้ที่เขาใส่ลงไปแล้วมันแล้วเราเก็ตไปกับมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันอยากเห็นซีรีส์วายแบบเนี้ยแล้วก็ได้ดูมาด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวยังไงในแค่เพื่อนขับเพื่อนอ่ะ อาจจะต้องให้โอมหรือณนนท์ตายสักคนหนึ่งแล้วล่ะ เพื่ออีแจ็คจะได้ชอบ ไม่ต้อง ไม่ทัน โอ้ เมื่อ thank กี้ you ถามว่า thank you ถ้าสมมติว่าพ่วงกับคนนั้นเขาฟังอยู่พี่แจ็คมีอะไรอยากบอกเขาไหมครับ งั้นกูบอกเองก็ได้ กูบอกว่าซีนนั้นน่ะ กูถ่ายอยู่ครึ่งวันจนกูโดนโปรดิวเซอร์ด่าเลย แต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นฉากเปิดเรื่องจริงๆแล้วมันก็มันต้องมีอะไรมาเล่านะแต่ฉากนั้นก็ซ้อมอยู่ครึ่งวันเพราะว่ามันต้องทรานสเฟอร์ผ่านเวลา10 ปีด้วยไงมันต้องแบบลองเทคไป1 รอบเพื่อที่จะวิธีก็คือแบบลองเทคไป1 รอบเสร็จปุ๊บเซตอัพที่เป็นอดีตปุ๊บต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นปัจจุบันแล้วกล้องก็ต้องกลับมาทันทีอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบซ้อมเยอะมากถ่ายอยู่ประมาณครึ่งวันเขามีปีนขึ้นเนินลงเนินด้วยนะคะตะก้องใช่ถ้าเป็นยิมนาสติกกีฬาก็ได้10 เพราะว่าเล่นท่ายากนะคะ ขอบคุณค่ะพี่แจ็คค่ะส่งต่อให้ใครคะส่งต่อให้น้องบพิตรครับบพิตรกินอะไรอ่ะลูกค้ายังไม่เข้านะกินอะไรเปล่ากูกัดเล็บมึงจะกัดเล็บออกอากาศไม่ได้บพิตรแอบมันเคี้ยวอ่ะแล้วแบบแอบกัดเล็บหน่อย กินเล็บเหรอ กินเล็บป่ะกัดจมูกเล็บมาฉีกหล่อนเรื่องไหนมาโอเคสำหรับเราแมสมากเพราะว่าแป๊บหนึ่งบพิตรเธอต้องพูดใกล้ไมค์หน่อยเธอเสียงเบาไปโอเคได้ยันเกาะได้ยินบ่ได้ยินโอเคก็สำหรับเราฉากที่เราชอบมาจากเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอภาค2พาร์ท2แมสมากคือเราเชื่อแหละว่าหลายคนก็น่าจะชอบซีรีส์เรื่องนี้แต่แล้วก็หลายคนน่าจะชอบซีนหลายๆซีนที่เกิดขึ้นเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าอย่างทั้งแปลรัก1และแปลรัก2สร้างซีนที่ดีซีนที่ดูแล้วอิ่มใจเยอะแยะมากมายแต่ถ้าสำหรับถามเราแล้วเราชอบซีนไหนที่มันทัดหัวใจเราที่สุดเราชอบซีนนี้มันคือซีนที่เท้าความนิดเดียวพอคือในพาร์ท2มันจะเป็นเหมือนกับว่าทั้งเต๋และโอเอ๋วเข้ามหาลัยละแล้วทั้งคู่ก็จะมีความแบบงอนกันไปงอนกันมาเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนพาร์ทแรกเหมือนพาร์ทแรกว่ะเหมือนพาร์ทแรกเลยแล้วมาสุดท้ายมันก็จบที่ทาจิดี้หน่อยๆก็คือ2คนนี้เลิกกันแล้วตัวซีรีส์ก็เล่าต่อมาว่าหลังจาก2คนนี้เลิกกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ตัวซีรีส์ก็พาเรามาจนถึงจุดที่เราประทับใจก็คือการกลับมาพบกันอีกครั้งของทั้งเต๋และโอเอ๋วก็คือเต๋ก็แยกย้ายไปทำงานไปเป็นดาราตามฝันของตัวเองอะไรอย่างนี้ส่วนโอเอ๋วก็
ก็ไปตามความชอบของมันเหมือนกันก็คือชอบด้านการตลาดด้านการโฆษณาอะไรเงี้ยก็ไปเป็นเขาเรียกไปทำงานโฆษณาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผอิญ2คนนี้ก็ได้มาเจอกันสิ่งที่เราชอบต้องฝากพี่นุ้ยขึ้นรูปนึงก่อนรูปที่เป็นโอเอ๋วกำลังชูหนังสืออันนึงอ่ะมันจะมีรูปนึงที่เราส่งให้นุ้ยหล่อนใช่ใช่หรอแป๊บนึงนะหาก่อนไม่เพราะว่ามันต้องอ้างอิงซีนนิดนึงแป๊บนึงนะมึงเล่าไปก่อนค่ะเป็นแพนเนอร์มันเป็น strategic planner ในเอเจนซี่โฆษณาใช่แล้วก็คือมันเริ่มคือเท้าความก่อนว่าซีนที่เราแคปให้หนุ่ยดูอ่ะซีนเนี้ยมันเป็นซีนก่อนที่จะเป็นซีนนี้เป็นเบรกแรกน่าจะเป็นเบรกแรกสุดของ EP 5มั้งก็เป็นซีนที่โอเอ๋วอ่ะมันไปซื้อแมกกาซีนที่บนปกอ่ะมันมีเต๋อยู่แล้วแบบมันก็เป็นฟีลแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบก็ไม่ได้อยากจะเป็นแฟนคลับหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แลบลิ้นแบบแดดๆอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่เราชอบอ่ะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยซีนนี้ดีจังเลยคือมันมีสกอร์ขึ้นมามันคืออินโทรของเพลงไม่ปล่อยมือแต่มันขึ้นแค่สกอร์ก่อนนะมันยังไม่ขึ้นเพลงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคือชอบเพลงไปเลยอ่ะคือทั้งที่แบบว่ายังไม่ได้ดูเนื้อหาไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วพอในตอนเขาเรียกนะเบรกถัดไปของพาร์ทเนี้ยที่เป็นทั้งเต๋และโอเอ๋วมาเจอกันอ่ะมันทำให้เราเห็นถึงความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันผ่านเวลาผ่านทุกอย่างผ่านการเติบโตของทั้ง2ตัวละครคือเหมือนแยกย้ายกันไปเติบโตอ่ะแล้วมันเลยกลายเป็นว่าเราเลยรู้สึกว่าพอจบซีรีส์แล้วอ่ะแล้วเราไปฟังเพลงไม่ปล่อยมือปุ๊บอ่ะเราเลยรู้สึกว่าเพลงนี้มันคือเล่าเรื่องหมดเลยมันคือเล่าsituation และความสัมพันธ์ของ2คนนี้ได้แบบสำหรับคือเราว่า perfect มากมันสวยงามมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบซีนนี้แล้วที่ชอบต่อมาคือเหมือนพอเจอกันปุ๊บคุยงานกันเสร็จรุ่นนี้นั่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นช่วงหลังจากนั้นที่เป็นเต๋ขออยู่ต่อเนาะเต๋ก็มาคุยเล่นคุยต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็อัปเดตชีวิตกันอะไรเงี้ยรวมถึงอัปเดตว่าแบบอุ๊ยแม่งตูตี้ตายแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆหรืออัปเดตว่าแบบเลิกกับแฟนที่เป็นดาราแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นซีนแบบคือไม่ได้เป็นซีนที่แบบดึงกระชากอารมณ์อะไรเลยแต่เป็นซีนแบบเหมือนอัปเดตชีวิตอะแล้วเราชอบการอัปเดตชีวิตกันแล้วมันแบบมันเป็นการฟังการอัปเดตชีวิตที่แบบเหมือนแบบ2คนนี้มันผ่านอะไรมามากมายจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าจากเดิมที่แบบ2คนนี้แม่งมันโกรธกันจะเป็นจะตายตอนเลิกกันอะแต่แบบพอกลับมาเจอกันอีกทีมาคุยกันมานู่นนี่นั่นมันเหมือนแบบทั้งคู่มันโตอ่ะแต่ทั้งคู่ก็ยังคงความคาแรคเตอร์ของตัวเองอยู่นะเช่นแบบบางทีก็จะมีความแบบอย่างตัวโอเอ๋วก็ยังมีความแบบพ่อแง่แม่งอนเล็กๆน้อยๆในคำพูดในประโยคในการถามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าชอบบทสนทนาที่เกิดขึ้นตั้งแต่เจอหน้ากันจนจบเลยนั่นแหละประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เราประทับใจแปลรักฉันพี่เฟรมไปค่ะคือกูอ่ะยังดูไม่จบเว้ยขอโทษแหมก็ควรดูจริงเหรอเหลือ2 ตอนสุดท้ายที่สปอยพี่หนุ่มว่าไงกูจบแล้วที่สัญญาไว้จาก EP ที่แล้วของรายการเราดูจบแล้วก็เป็นซีนที่ชอบมากเหมือนกันคือในฐานะแป๊บนึงนะแต่กูดูไม่จบแต่กูไม่ได้ช็อกว่ามึงสปอยอะไรกูนะกูช็อกเรื่องที่ตู้ตี้ตายเว้ยใช่ตู้เพราะกูชอบตู้ตี้มากมันอัปเดตแต่อัปเดตกันว่าแบบตู้ตี้ไปแล้วมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันป่วยพี่หนุ่มคือเราในฐานะที่ใช้เวลานานมากกว่าจะกลับไปคุยกับแฟนเก่าเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันผ่านไปปีเดียวเองมาที่มันไม่คุยกันอะไรเงี้ยเราแอบรู้สึกนิดนึงว่าแบบแหมแค่ปีเดียวเองอะไรเงี้ยสำหรับเราอะกว่าจะกลับมาคุยกันได้กับแฟนเก่าที่เลิกกันแย่ๆโอ้หลายปีเด้อหลายนานกว่าแบบกว่าจะมาคุยกันดีๆแบบนี้แต่มันก็ทำให้เราคิดถึงฉากของตัวเองเหมือนกันแหละว่าการกลับมาคุยกันแล้วแบบ
ความระยะห่างแต่ยังมีความสัมพันธ์ในใจลึกๆอยู่แล้วการถามทุกสุขดิบมันดีมากๆแค่ไหนก็ชอบอย่างนี้ นิดนึงมันยังเห็นถึงความแบบนึงนะเราสิ่งที่เราชอบอ่ะคือตอนที่มันซื้อแมกกาซีนที่มันมีปกเต๋อะเรารู้สึกว่ามันยังมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังคงเฝ้าดูกันอยู่ยังคงเอาใจช่วยกันอยู่อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบก็ไม่ได้เลิกขาดนี่ก็ไม่ได้เลิกแบบเลิกกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มันพูดว่าไม่ใช่หรอไม่ได้เป็นแฟนคลับแต่เป็นแฟนเก่า อะไรอย่างนั้นแต่มันก็แบบแลบลิ้นอ่ะพี่โน้ตเนาะมันแลบลิ้นแล้วแบบน่ารักจริตมันน่ารักดี คุณนุ้ยค่ะ คนมาคือเอาจริงๆนะเป็นซีนที่หนูเกลียดที่สุดในซีรีส์พาร์ท 2เลยเอาจริงๆพูดตรงๆตรงนี้ เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่พี่เล่ามามันแผ่วเบามากนึกออกปะแล้วเรารู้สึกรำคาญอีเต๋มากมันคือมนุษย์ที่มันไม่รู้จักเติบโตอะไรเลยไม่ชอบส่วนตัวก็เหมือนเห็นภาพผัวเก่าตัวเองอยู่ในตัวอีเต๋นึกออกปะแล้วมันพูดจาแบบนี้เลยมันคิดว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องแบบอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ปีเดียวไม่พอค่ะทั้งชาติกูก็ไม่อยากเจอมึงค่ะอีเต๋ อุ้ยมา เนี่ยกูเลยไม่ได้ดูต่อไงว่าแบบหรือกูควรดูต่อถูกไหมดูต่อให้จบไปเลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงจบดูต่อให้จบ ใช่เราอ่ะ พี่โน้ตก่อนเรารู้สึกว่าเราชอบพีพีในแปลงรัชนในเธอพาร์ท 2มากไม่รู้ทำไมเรารู้สึกว่าพีพีแม่งแบบโตขึ้นแบบแอนทองผสมมันน้ำตาไหลข้างเดียวเลยคือแบบเรารู้สึกว่าพีมันแบบ develop การแสดงมันได้ดีมากในพาร์ทนี้คือจากภาคแรกเรารู้สึกว่าภาคแรกมันเป็นพาร์ทของเต๋เนาะแล้วภาค 2อ่ะพีนี่แบบน้องเอาไปเลยเปิดไมค์ก่อนโจ เปิด โจ้ ไมค์ค่ะเปิดไมค์ค่ะ คุณโจ้เปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์ทุกทีเลยคือเราอ่ะชอบพีพีในพาร์ท 2เหมือนกันแต่เราเลยเสียดายว่าเราอ่ะไม่ค่อยได้รับรู้ความรู้สึกของโอเอ โอเอ๋ว ได้ จาก โอเอ๋วของโอเอ๋วเนี่ย คือไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของโอเอ๋วได้เท่ากับเราพยายามเข้าใจเด็กๆแต่เราไม่รู้เลยนอกจากเราดูว่าอ้าวแฟนกูเปลี่ยนใจนึกออกปะแค่นั้นแหละจะได้ขอเสริมจากพี่โจ้หน่อยหนึ่งก็คือนั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมหนูถึงไม่ชอบซีรีส์เลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาคุณแบบว่าเรื่องมันดำเนินเรื่องให้เราเข้าใจความรู้สึกของโอเอ๋วไปเองทั้งหมดอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะจินตนาการความรู้สึกของหนูมันเท่าไหนอ่ะอีเต๋ก็คือมันมาแบบเนี้ยไม่ได้ไม่ชอบนึกออกปะใช่มันไม่ใช่การลากันแบบ ใช่ มันไม่ใช่การลากันแบบเวลากับ2คนมันแบบ เป็นเพลงพี่ปาน มันเป็นลากันแบบมันคือเพลงพี่ปานอ่ะมันคือแบบถูกเขาหักหลังหัวใจพังยับเยินอ่ะนึกออกปะมันไม่ใช่แบบได้ลาด้วยความเข้าใจไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือพูดถึงบริบทของเรื่องราวนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าเกลียดที่ทั้งหมดนะคะที่ฉันเกลียดเต๋ค่ะแต่เราชอบนะเพราะว่าถ้าจำกันได้ว่าตอนที่ออนแอร์ตั้งแต่ EP 3เป็นต้นไปอ่ะคือมันเกิดการถกเถียงมากว่าแบบเฮ้ยทำไมบททำอย่างนี้บทดีไม่ดีนู่นนี่นั่น1 2 3 4ชอบไม่ชอบก็เกลียดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนอกปะเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่คือซีรีส์ที่มันทำงานกับคนดูจริงๆนะเพราะแบบมันทำให้เกิดการแบบถกเถียงการพูดคุยว่าแบบเฮ้ยมันควรจะเป็นยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยเราว่านั่นคือสิ่งที่แปลหลักให้กับเรานั่นคือแปลหลักฉันในเธอพาร์ท 2ค่ะของหนูเบาสุดเลยอ่ะของหนูเบามากเบาไม่ไหวเบาแบบเบาแผ่วบาพีช่วยโฮโลโก้ไว้ด้วยค่ะอย่าให้หน้าทับนะคะฝากโลโก้ไว้ด้วยตรงนั้นปิดตาของหนูอ่ะเลือกซีนนี้มาเพราะรู้สึกว่าอันเนี้ยค่อนข้างเป็นซีนที่ประทับจิตประทับใจหมายความว่ามันคาอยู่ในใจเราก็รู้สึกว่านี่แหละซีรีส์วายที่ถูกต้องหมายความว่ากูดูซีรีส์วายแล้วมันรู้สึกอย่างนี้จริงๆว่ะนี่ก็คือซีนของคุณหยงแล้วก็น้องคุณนายจากเรื่องโซตัสเดอะซีรีส์ก็คือซีนเนี้ยเล่าให้ฟังว่าเป็นซีนที่อีเจ้าน้องนักฝึกงานเนี่ยเจ้าหนูจำไม่คนเนี้ยก็คือยืนดูบอลอยู่แล้วพี่เขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามว่าทำอะไรอย่างเงี้ยบอกดูบอลอยู่แต่แล้วก็แบ่งหูฟังให้ฟังข้างนึงอ่ะมึงเอาอะไรมาไหวดีๆมันแบบมันน่ารักอบอวลคือจริงๆอ่ะไม่น่าจะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่าอยากดูคู่นี้โดยไม่มีเหตุผลก็คือชอบน้ำมนต์มากเหมือนเดิมแล้วก็คนพบว่าจริงๆแล้ว
ที่เขาบอกกันว่าซีรีส์วายมันเป็นแบบนั้นแบบนี้มันก็คือการใช้จินตนาการของเราในการให้เรารู้สึกว่าสองคนนี้รู้สึกอะไรกันพฤติกรรมแบบนี้มันหมายความว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วกับคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเป็นน้ำมนต์นึกออกป่ะในขณะที่เราก็อยากเราก็อยากเป็นกายด้วยนึกออกป่ะ อยากเป็นน้ำมนต์ ก็เลยเลือกซีนนี้มาเพราะรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ทำให้เรารู้สึกว่าการดูซีรีส์วายที่ถูกต้องเป็นอย่างไรและเราต้องรู้สึกแบบไหนแล้วเราชอบซีนนี้มากเพราะว่า1มันเป็นเรื่องแบบมัสคูลีนมากกับพี่ดูบอลหน้าแล้วแบบแบ่งหูฟังให้ฟังกันน่ะบ้าปะเนี่ยแล้วแบบ2คือบรรยากาศแบบอินดัสเทรียลพี่นึกออกมั้ยความแบบนายช่างความโรงงานมันได้แบบความมัสคูลีนขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นดีซีนเนี้ยค่ะคำที่น่าสนใจก็คือประเด็นว่าซีรีส์วายมันต้องทำงานกับความรู้สึกของคนดูเนาะพี่นนท์ว่าไงนะคะตอนเด็กเราเรียนชายล้วนเคยแบ่งหูฟังกับเพื่อนฟังอยู่แบ่งหูฟังเพลงกับเพื่อนนั่นน่าจะไม่ใช่นนท์คนเดียวด้วยกูว่าน่าจะทุกคน นี่ก็แบ่งหูฟังกับเพื่อนดูอะไรอยู่วอลเลย์บอลชายโอลิมปิกก็ดูด้วยกันอีดอกสนุกดีนั่นแหละค่ะคือซีนของหนูน่ารักเป็นซีนเล็กๆเป็นโมเมนต์เล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าการดูซีรีส์วายมันเป็นแบบนี้มันสนุกดีน่ารักดีก็เหมือนกันเนี่ยคือฉากที่เลือกมาเนี่ยมันแสดงถึงความเพ้อเจ้อของเนี่ยชั้นของแกเนี่ยเห็นไหมของฉันก็คือผู้ชายเล่นกีตาร์ให้ของแกก็คือแบ่งหูฟังกับผู้ชายแล้วถ้าถามว่าถ้าเราเป็นเรายืนอยู่อ่ะแล้วเราจะแบ่งหูฟังให้ผู้ชายฟังเราจะดูอะไรอยู่เราจะดูบียอนเซ่ในซูเปอร์โบว์ค่ะใช่แล้วแบบผู้ชายทำมือเต้นไปด้วยแบบซอฟต์ลิดแบบเต้นผู้ชายช่วยแกะท่าพูดถึงโซตัสเอสอันนี้นิดนึงเราได้ดูเหมือนกันแหละแต่เราชอบกายในเรื่องนี้มากรู้สึกมีเสน่ห์ชอบมากหนูกด follow Instagram เดี๋ยวเธอรอดูกายในมาม่าโกโก้ฉันเตรียมของเด็ดไว้ให้เธอแน่นอนโอ้โหเราประกอบได้นะฉันไม่ติดเลยฉันไม่คิดตังค์ด้วยครบแล้วนะครับทั้ง8ท่านในวันนี้เราใช้เวลาได้อย่างเยี่ยมมากพี่เวลาแบบประมาณชั่วโมงนิดยังไม่ถึงชั่วโมงด้วยเยี่ยมต่อไปค่ะอยากบอกว่าสนุกดีเหมือนกันเนาะเวลาได้มารู้ว่าแต่ละคนชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นใครอยากมีหัวข้ออะไรที่แบบนำเสนอหรือแบบอยากให้เราลองเลือกมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยลองช่วยส่งมาบอกหน่อยว่าอยากให้เรามาวิจารณ์อะไรที่หัวข้ออะไรอะไรเงี้ยเนาะนะหลากหลายได้นั่นแหละนะคะที่คอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะคือเรา8คนเนี่ยเดี๋ยวจะเวียนกันเข้าไปตามอ่านอยู่แล้วล่ะอาจจะไม่ได้ตอบแต่ว่ากดไลค์กดแชร์นะใช่ในระหว่างนี้ก็ดูรายการเราแบบเป็นจออย่างนี้ไปก่อนก็เมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะใกล้ชิดกันเดี๋ยวก็จะกลับมารวมตัวกันอีกนะได้เลยนี่เพราะฉะนั้นแล้วนะ EP หน้าจะเจอกับโจทย์อะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันโจทย์อะไรโอเคจ้ะฉันนึกว่าแจกเลยไม่แจกโจทย์เลยไม่นึกว่าแจกโจทย์ตั้งแต่ EP นี้เลยแบบเชื่อโจทย์อะไรเดี๋ยวหรือเราให้กันบ้านดีวะให้กันบ้านใครดีอ่ะให้ไปคิดโจทย์มาโจโจ้แล้วกันโจโจ้คิดโจทย์มาไปรอบที่แล้วโอเคได้เดี๋ยวช่วยคิดโจทย์มาเองได้เลยนะครับสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับอยู่บ้านเนาะจ้าแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะแล้วก็ไป Follow Twitter สู่วิจารณ์แล้วก็เพจ Facebook Totally ด้วยนะจ๊ะมีอะไรทักเข้ามาใน Instagram ก็ได้ไป Follow กันนะคะตามมึงยังจะให้ไป Follow Totally อีกเหรอแล้วนี่ไป Follow ไว้ก่อนชอบไปก่อนเป็นฐานไปก่อนไว้ก่อนโอเคfan we really sorry don't have the subtitle for this time due to pandemic โอเคเราไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะไปกันเร็วเว้ยวินเนอร์